มารับชมการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับแบบสไตล์ Y2K วิหวานว่านกับเจ้าโนวา110คันนี้ Y2K วิบากบ้าน
มารับชมการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับแบบสไตล์ Y2K วิหวานว่านกับเจ้าโนวา110คันนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะคาร์ทเท้านะครับไม่ใช่คาร์ทมือเป็นคาร์ทเท้านะครับมาชมกันว่าจะจี๊ดจ๊าดมากแค่ไหนก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเขาติดตามให้ด้วยลุยกันเลยครับ let's goมันจี๊ดจ๊าดนะครับมันจี๊ดจ๊าดมันได้อารมณ์ของเครื่องยนต์2จังหวะปิดจบพร้อมส่งงานที่นราธิวาสโดยช่างอเนก by Y2K วิหวานว่านสำหรับคันนี้และท่านผู้ชมสงสัยว่าชิ้นส่วนรอบคันใช้ของอะไรขนาดล้อยางขนาดเท่าไหร่สเตอร์ขนาดเท่าไหร่เครื่องยนต์อัปเกรด CC แบบไหนติดตามชมคลิปรีวิวคันนี้เร็วๆนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิหวานว่านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปคลิปในการปั้นในการแปลงชิ้นต่างๆเพื่อรองรับงานวิบากยังมีอีกมากมายที่ช่องนี้ Y2K วิบากบ้านๆสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม Let's go